นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะกับการซีรีส์เรื่องเขตจิราต้องรอด EP ที่4ครับ EP แล้วมันค้างคาอยู่ที่ตอนนั้นน่ะเพราะครูเนี่ยเข้าไปอยู่คุยกับเจ้าป่าเจ้าเขาเดี๋ยวรอดูซิว่าคุยกับเจ้าป่าเจ้าเขาเราจะได้เรื่องแบบใดนะผมจะเจออีก3คนนั้นหรือเปล่าและมากกว่านั้นคือนะครับผมตัวของเขมเองเนี่ยจะถูกตัวชยศหิ้วไปแล้วเนาะ EP นี้พ่อครูจะไปช่วยทันหรือเปล่าโอ้โหหลายทิศหลายทางมากและแม่รำพึงจะเข้ามาเกี่ยวอะไรอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันใน EP นี้ครับผมกับเขมจิราต้องรอด EP ที่4ครับก็อื่นเราขอบคุณก่อนนะครับผมทางไอฉีอีแล้วก็มันดีที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับเมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่บอกว่าอุ๊ย EP นี้น่ารักจังเลยมันจะน่ารักแบบไหนเพราะคุณพ่อคุณแม่พี่ดูเรื่องนี้ด้วยเพราะว่ามันฉายทางช่องวันแล้วคุณพ่อคุณแม่ชอบดูละครคุณแม่บอกมันมีความเป็นละครมากก็เลยดูนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับ EP ที่4ก่อนอื่นเราขอบคุณนะครับผมกับทุกๆคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok ของพี่แฮมด้วยเนาะแฮม ATS Channel เนาะไปสามารถตามกันได้อีกช่องหนึ่งโอเคมาดูกันดีกว่า EP 4ครับไปเลยเสร็จยังอ่ะเจนไปช่วยลุงชัยเกณฑ์คนในหมู่บ้านออกมาให้หมดเราจะแบ่งกลุ่มกันไปตามหาเตกรภูให้เจอก่อนเที่ยงทำไมต้องก่อนเที่ยงวะเพราะว่าถ้าหาถึงเที่ยงแล้วยังไม่เจอแปลว่าเป็นศพละแม่รำพึงเหรอถ้าเป็นท่าน้ำนี่แม่ลำพึงแน่นอนฉันชอบจังเลยอ่ะถ้าเหมือนแบบภาพข้างหลังมันดูถูกสร้างขึ้นมา
อุ๊ยอันนี้บ้านชาติที่แล้วหรือชยศขวางแม่ลำพึงได้น้องเล่นดีมากเลยอ่ะน้องร้องไห้เหมือนแบบเขมิกาเลยอ่ะเดี๋ยวตัดไปที่เตียงเหรอ อุ๊ยมุมภาพเลิศอ่ะมึงยืนขึ้นเถิดมึงมาเพื่อเรื่องไอเด็ก3 ตัวนั่นใช่ไหม ข้าพเจ้าเข้าใจดี ว่าเด็กทั้ง3 คนนั้นได้กระทำการลบหลู่ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาข้าพเจ้าจะให้พวกมันชดใช้ในสิ่งที่พวกมันทำขอเพียงแต่ท่าน ได้ปลดปล่อยพวกมันออกมา แบบที่ยังมีลมหายใจ กูไม่ได้ต้องการดวงวิญญาณสกปรกพวกนั้น มีผู้อื่นยื่นมือมาก่อเรื่องนี้ มิใช่กู ท่านหมายความว่ายังไง ญาติหลวงผู้ทรงขน้อยบ่ว่าสิเฮ็ดจังใดก็เอิ้นสตินางบ่ได้ดอกขน้อย จับมันไว้มัน ป่าของกูมีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามา เรื่องนี้คงเกี่ยวกับมึงสินะ นางไม้คนอื่นไปลากมา หนูจ๊ะตื่นมาช่วยเข็มเขาเถอะนะน้าขอร้อง หนูจ๊ะ คุณแม่นี่ปลุกทุกคนไปทั่ว คุณแขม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  กูจะสั่งให้นางไม้ปล่อยตัวไอเด็กพวกนั้น แต่พวกมันต้องบวชเป็นพระละกิเลสอย่างต่ำ6 พรรษา และถือศีล8ตลอดชีวิต หากพวกมันทำไม่ได้ พวกมันจะถูกเรียกตัวกลับมาให้เป็นผีป่าวนเวียนอยู่ที่นี่ มีได้ไปผุดไปเกิดอีก ขอบพระคุณท่านเจ้าป่าเจ้าเขา มึงเรียกกูว่าผู้ชงก็พอ โอ้โหผู้ชงเหรอ ของแรงมาก มีวิญญาณอีกดวงหลงเข้ามาในป่านี้ กูช่วยได้แค่3 คนนั้นนะส่วนอีกคน มึงต้องหาทางเอาเอง อีกคน ท่านหมายถึงใคร พ
กิดเรื่องแล้วครับพ่อครูไอ้เข็มหายตัวไปครับพ่อครูต้องช่วยไอ้เข็มนะครับ ผมขอร้อง ผมเองก็ผิดด้วยที่ลาสายตาไปจากคุณเข็ม น้องหลับค่ะไม่เรียกว่าสายตาเรียก ผม ว่าห ข ลั อบ ร้องอีกคน ช่วยคุณเข็มเถอะนะครับ ขอร้องนะครับ กูไม่ได้บอกว่าจะไม่ช่วย เดี๋ยวพวกมึงเฝ้าไว้ อย่าให้เทียนดับ ถ้าครบ1 ชั่วโมง แล้วกูยังไม่กลับ ให้จุดธูปเรียกกู1 ดอก ถอดจิตไปดูอีกรอบ เหมือนสร้างภาพในจินตนาการมาหลอกอย่างนี้เนาะอ๋อจะให้เห็นอดีตด้วย เข็มมีจดหมายมาเข็ม อุ้ยจดหมายบอกว่าตายแล้ว ไม่จริง ไม่จริง เข็มใจเย็นๆนะ ถ้าหากความพี่ว่าต้องไม่ตายแบบนี้ พี่ว่าต้องไม่ทิ้งเข็มแบบนี้ดวงใจก็คงเป็นไปไม่ได้ขอเราพี่ว่าไม่ทิ้งเข็มแบบนี้ เข็ม อุ้ยสงสาร อ๋อ เข็มเป็นไรอะเข็มหายใจช้าๆนะเข็มหายใจช้าๆเข็มช่วยด้วยช่วยเข็มด้วยเข็ม ก็คือช็อกอย่างนี้เลยเหรอแล้ว ขาดใจตายยังไง เข็ม เพียงคุณ แล้วเพลงคืออะไรขาดใจตายยังไงก็รักเพลงคุณ แต่งงานกับยศนะเข็ม ขอโทษนายศ ฉันรักพี่วัด ถึงเขาจะไม่กลับมา ฉันก็จะรอเขา ถ้าเกิดฉันกลับมาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเข็ม ฉันเอาแกตายแน่ ตอนนี้ผมกับเข็มเรากำลัง คือพี่วัดขอเข็มมันแล้วจ้ะแม่ ขอบคุณนะคะ คุณ พวัตครับ พวัตปรงประดิษฐ์ วัดชื่อพอดีเหมือนกันนะคะ ฉันเข็มมิกาจ้ะ ก็พยายามจะสร้างความทรงจำใหม่ๆไว้อยู่ในหัวของเขมจิรา เธอจำได้ทุกอย่างแล้วสินะเข็ม คุณชัยยศ ใช่ไหมครับ เรียกฉันว่ายศเหมือนแต่ก่อนเถอะ ฉันยังเป็นคนเดิม เธอก็ยังเป็นเข็มไม่กล้าของฉันอยู่เหมือนเดิม แต่คุณชยศ เขมิกาของคุณตายไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เธอจำฉันได้แล้วไง ฉันดูแลเธอเหมือนที่สัญญากันเอาไว้นะเข็มมาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะ ผีจะชวนไปอยู่ด้วย มาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะเข็ม
ไม่ได้ครับ ถ้าผมอยู่ที่นี่ ก็แปลว่าผมต้องตายสิครับ ไม่โอเคเชื่อใจฉันทุกอย่างก็แค่กลับไปเหมือนเดิม ฟิลนางนาคเลยอ่ะ ถอยไปนะครับ หวายตา คุณปล่อยผมไปเถอะครับ ตาแดงแล้ว เมื่อไหร่เธอจะเลิกปฏิเสธฉันสักที เมื่อไหร่เธอจะเห็นฉันในสายตาบ้าง หนีเร็วลูก ฉันกลัววิญญาณแม่แตกสลายมากเลย ให้ช่วยลูกเยอะกันไปแล้ว ยิ้ม เจอแม่ แม่เฝ้าดูลูกอยู่ตลอด แม่อยากมาให้ลูกเห็นทุกวันเลย แม่ขอโทษนะ ที่ก่อนหน้านี้ แม่ทำไม่ได้ ไม่เป็นไรเลยครับ เข็มรู้อยู่แล้ว ว่ายังไงแม่ก็ต้องมาหาเข็ม แม่สบายดีไหมครับ อุ๊ย ไม่ต้องกลัวนะลูก แม่จะพาลูกไปจากที่นี่ น่ากลัวมากเลยอ่ะ เธอรักแบบใดถึงทำให้คนที่เธอรักกลัวได้ขนาดนี้ รู้แล้วล่ะฉันว่าแกล้ง ผีมันจะโง่หาไม่เจอได้ยังไง ไปลูก กลับไปหาพ่อคือ มึงจะไปไหนแม่ มึงก็รู้นี่ว่ากูเป็นเจ้าของที่นี่ คิดว่ากูจะไม่รู้เหรอว่าพวกมึงซ่อนอยู่ที่ไหน คนชยศปล่อยแขมไปเถอะอย่าทำอะไรแขมเลย มาลงที่ฉันนี่ มาทำฉัน แม่ แม่ ฉันเฝ้าถนอมรักเธอ ปกป้องเธอมา80 กว่าปี
คิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอตกเป็นของคนอื่นง่ายๆได้ยังไง มาแล้วพ่อครูของฉัน ปล่อยกู ปล่อยกู ไม่รู้หรอกว่ากูรักเขาแค่ไหนแต่ปวดแค่ไหนที่ต้องเห็นเขาทุกข์ทรมานเพราะมึง ชาติที่แล้วมึงก็ทิ้งเขาเหมือนชาตินี้มึงก็ไม่ได้รักใครอื่นเลยมึงจะขวางกูทำไมวะ มึงไม่ได้รักเขา มึงรักตัวเอง มึงมองหน้าเขา บอกให้ดูหน้าคนที่มึงรักกูบอกให้ดูหน้าคนที่มึงรัก เขากลัวขนาดนี้ล่ะ นี่เหรอหน้าคนที่มึงรัก คนที่มึงอยากเอามึงอยากให้เขาเป็นแบบนี้เหรอ ถ้ามึงรักเขาจริง มึงจะไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้ พ่อครูครับครบ1 ชั่วโมงแล้วครับ มึงมานี่ เอาตัวไปเลย จับมาเลย เอาหม้อมา โอ๊ยตายละพ่อครูจับลงหม้อแล้วของจริง มาพร้อมลงหม้อเอ้ยถ้าพ่อครูหลอกคราวนี้ลงหม้อเลยยอม นั่นมัดดิ ฉันไม่เอาไปถ่วงน้ำเหมือนกับนางนาคใช่ไหม แล้วไอ้เขมนะครับ ตามกูมา ทั้ง2 คน คุณเขมครับ เขม คุณเขม เขมอยู่ไหนเนี่ย คุณเขมครับ คุณเขม ไอ้เขม มึงชื่อชานใช่ไหม ใช่ครับ คุณเขม เขม มึงสัญชาตญาณดี มึงตั้งจิตไว้กับเข็ม แล้วเดินนำไปตามที่มึงรู้สึก ผมเนี่ยนะครับ มึงลองทำไปเถอะ ทางนี้ครับ คุณเขม เขม นี่เป็นสิ่งที่พ่อครูก็ทำไม่ได้นะ ไอ้เขมร้องกูนะ แสด เว้ ง ย ว่าชาญเป็นคนที่แบบว่า กูกำลังไป มีเซนส์แบบสัมผัส คุณเข ได้ ม ไอ้เขม คุณเขม ออกมาเถอะครับคุณเขม เขม คุณเขม คุณเขมครับ เขม ผี ออก บั มาง เถอะครับ ตา คุณเข เปล่าม คุณเขมครับ ไอ้เขมอยู่ไหน คุณเขมออกมาเถอะครับคุณเขม ไอ้เขม คุณเขม เขม ผีบังตาฉันว่า ไอ้เขม หยุดครับ ไ
แสงส่องทางสุด คุณเข็มไอ้เข็ม เข็มคุณเข็ม ไม่ต้อง กูเมง ถือดิ ๆแปลกๆทำไมต้องอุ้มเองอ่ะพ่อครูอุ้ยน้องตัวเบาหวิวเลย อุ้มจนถึงกลับมาบ้านเลยนะเธอ เรามันปากแข็งอะเราห่วงอะรู้เลยเนี่ย เขายังติดอยู่ในฝันของชยศอยู่ไง เป่าหัวมันจะหอมหัวเลย ไอ้ยศมึงเป็นคนทำใช่ไหมยศขอโทษ มึงกล้าทำเรื่องอุบาทไปได้ไง กูพี่มึงนะ เข็มก็เพื่อนมึง มึงฆ่าเข็มได้ไง มึงทำได้ไง ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษ คืออะไร แค่อยากให้เขียนตัดใจจากพี่ก็เท่านั้นเอ อ๋อง ปลอมจดหมายว่าพี่ มึง ตาย ไม่ได้เรียนสกปรกแบบนี้หรอ มึงปลอมแปลงเอกสารนายยศ มึงติดถูหัวโตเลยนะ ขอโทษพี่วัดฉันโง่ไม่ทันได้คิดอะไรคิดแค่ฉันละเข็มฉันละเข็มจริงๆนะพี่วัดพี่วัดให้อภัยฉันนะนะพี่วัด สมบัติพ่อแม่ ทรัพย์สินของกูทั้งหมด กูยกให้มึง ต่อจากนี้ กูกับมึงตัดพี่ตัดน้องกัน แรงด้วยนะ ออกไป ออกไป เ
ออกไปเป็นที่น่าสงสารมาก ฉันขอโทษนะจ๊ะพี่ ขอโทษที่ไม่หนักแน่นพอรอพี่ให้นานกว่านี้ อ๋อนั่นคือสิ่งที่เขาเห็น พี่วัดเข็มขอโทษ เข็มขอโทษจ้ะพี่ แล้วเคมิกาความทรงจำมาซ้อนทับกับเข็มจิรา มีทรงเพราะครูใจอ่อน มีทรง มีทรง ถ้าจะกอดก็กอด จะร้องก็ร้องให้พอ แต่อย่าลืมว่าฉันไม่ใช่พอด แต่เธอก็ไม่ใช่เข็มพิกา เรื่องอดีตมันจบไปแล้ว ตอนนี้เราเป็นแค่คนที่บังเอิญได้มารู้จักกัน พ่อครู พ่อครูช่วยอยู่กับผมก่อนได้ไหมครับ อยู่จนกว่าผมจะหลับไป มันต้องใจอ่อนบ้างแหละเพราะครูน้องเขาน่าสงสารขนาดนี้แล้วเว้ย ทำทรงหยิบหนังสือมาอ่าน พระเอกฟอร์มเยอะมาก จ้องแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะหลับ เ
จนตาบวมเลยอ่ะ ผม ขอจับมือได้ไหมครับ อาจจะยังนะ ขอมากไปหรือเปล่า ให้ไหมสรุป อุ๊ย ไม่ให้จับมือให้แค่นิ้วก้อย เป็นน้องสะดุ้งแน่เลยอ่ะ ก็ผิดวิสัยพ่อครูไปเยอะแล้วแหละ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ครั้งต่อไปได้กอดไม้เรียวแน่ คนมันซึน เต้ ทำเป็นปากปากแข็ง เฮ้ย ไส้สุดเล็กน้อยเราว่าเจอเลยแท่งพี่ เป็นครับลุงมาพอเลยครับหาดีแล้วบ่ ดีแล้วครับ ไปหาต่อไปลุงผมไปไปแล้วก่อนก่อน แต่สายเตะก่อนครูอยู่ไหนวะ ลูกครับอะไร หาแล้วผมพอเลยครับ ไปใส่วะเฮ้ยเขาต้องหาให้เจอนะเฮ้ยไปหาคนนี้ไปเลย4 คนเลยกระจายได้ไปทุกห้องไปทั้งพี่ไปทั้งพี่นี่กับลูกตามมาครับทางห้องตามมาห้อง ตีสี่แล้วว่า ตี 4:45แล้วมึง เอาเลย มันจะเวิร์กจริงๆเหรอครับ ครั้งที่แล้วก็เวิร์ก ให้ใช้ให้ ครูยังพูดเลยว่ามึงมีเซนส์ แต่ว่า พวกเขาไม่ค่อยถูกกับผมอยู่ด้วยครับ มันจะเวิร์กจริงๆใช่ไหมครับ ทำไปเถอะ ไม่ทำก็ไม่รู้ ให้ชาญเปิดเซนส์ คุณเต้คุณกรณ์คุณภูออกมาเถอะครับ ออกมาเถอะ คนอื่นเขาเดือดร้อนหมดแล้วเนี่ย คุณนายครับคุณเจตปล่อยมาแบบมีชีวิตเนาะ โอ้โห สภาพเหมือนจะตาย ระวังนะ โอ้ยตายสภาพเหมือนจะตายเหมือนไม่มีชีวิตแล้วเหมือนวิญญาณออกจากร่าง เหมือนขวัญเสีย นี่โชคดีนะ ที่เจ้าป่าเจ้าเขาไอ้ย่อมปล่อยออกมาอ่ะโต2 คนไปนอนเลย
เดี๋ยวลง15ซุ่มนี่นะไปโรงพยาบาล ขอบใจหลายเด้อลุง เออ เฮ้ย ไปซอยจับแน่ครับผม อยากรู้อะไรก็ถามมากูรู้ว่ามึงสงสัยมาตั้งแต่เมื่อคืนละ ใช่ครับ ผมมีเรื่องสงสัยเต็มหัวไปหมด แต่คุณเจตไปพักก่อนนะครับคุณเจตเหนื่อยที่สุดแล้ว ยังเป็นห่วงเราด้วยอ่ะเธอ ผมเองก็จะไปนอนเหมือนกัน ไว้มีแรงเมื่อไหร่ค่อยไปกินข้าวด้วยกันนะครับรวมถึงคุณเข็มด้วย นึกว่าชวนเดทไม่ใช่ จะแอบอมยิ้มนะ แสดงว่าพ่อครูยังไม่ออกมาเลยใช่ไหม ผิดนิสัยฉันบอกแล้วไม่เคยมีใครเห็น เอ้า นี่ตัวแทนสาววายเหรอลูก มึงนั่นเองที่เข้ามาป่วนป่าของกู อุ๊ย อีฉันแค่ขอมาจัดแจงธุระของอีฉันมิได้จักคิดมาท้าทายอะไร ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาดอกเจ้าค่ะ เช่นนั้นแล้ว มึงจะเข้ามาหาเรื่องกูถึงในที่นี่หรือมึงจะอยู่ก็อยู่ แต่กูขอสั่งไม่ให้มึงมายุ่งวุ่นวายกับดวงวิญญาณในป่าของกูเป็นอันขาด ถ้าเป็นเช่นนั้น อีฉันก็ขอมีให้ท่าน มามีส่วนกับบ่วงกรรมของอีฉันด้วย ต่อแต่นี้ ขออย่าให้ท่านไปช่วยเหลืออะไรไอ้คนไร้ยามที่มาขวางทางอีฉันมิใช่ ผีชั้นต่ำเช่นมึงจะทำกับอะไรกูได้ ออกไปจากถ้ำกู บัดเดี๋ยวนี้ เก็ดงูหลุดเลย น่ากลัวเกินแม่ลำพึง เธอจะเก่งขนาดสุดพ่อผู้ชงเลยนะ พี่วัดขอโทษครับพ่อครูนี่พ่อครูอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยเหรอครับ ใช่ ผิดปกติใช่ไหมล่ะ จะเอานิ้วออกก็กลัวมึงตื่นนะ เขามีใจลูกเขามีใจลูก ไม่ต้องยิ้ม กูบ่นกูไม่ได้เต็มใจ กูอีกแล้ว
รีบอาบน้ำแต่งตัวซะแล้วตามฉันมา พ่อครูจะทานอาหารเช้าเลยไหม ไม่ต้อง เธอกับฉันมีเรื่องที่ต้องจัดการ ชอบในความซึนๆของพ่อครูใช่ไหมล่ะน้องขียิ่งดูเขาเป็นแฟนเราชาติก่อนนี่ยิ่งใช่เลยใช่ไหมมาคุยกับชยศเล่าสิเอามึงตามเข็มมาชาตินี้ได้ยังไง แขวนคอตาย พอเป็นวิญญาณที่เกิดจากการตายโหงเลย ตอนที่ฉันตัดสินใจจากโลกนี้ไป ฉันตั้งจิตอธิษฐานว่า หากชาติหน้ามีจริง ก็ขอให้ฉันได้เจอกับเขมอีกครั้ง ก่อนที่ฉันจะได้ไปเกิด ก็ได้พบเข้ากับดวงจิตของเขม แล้วก็ได้เจอกับนางผีร้ายตนนั้น ที่ตามติดเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขมมานาน ในที่สุด มึงก็มาหากูเสียทีภพชาตินี้มึงต้องพลัดพรากจากคนรัก ชาติต่อไป มึงจะเป็นเช่นไรกัน แกเป็นใครมายุ่งกับฉันทำไม จำกูไม่ได้หรือ ครองขวัญ ครองขวัญ มีชื่อหนึ่งแล้ว ใครคือครองขวัญฉันไม่ทำอะไรแกมึงทำให้กูเป็นแบบนี้ไง มึงปล่อยวิญญาณเข็มซะ กูบอกให้มึงปล่อย เข็ม ไม่ต้องมายุ่งแกทำแบบนั้นลงไปได้ยังไงวะยศ ฮะ แกทำแบบนั้นลงไปได้ยังไง มึงเข้าใจกูหรือยัง รู้สึกอย่างไร ที่ต้องจากคนรักไปเพราะคนอื่น แต่ก็ต้อง ข
อบน้ำใจมึงด้วย กูไม่ต้องลงแรงกระไรเลย แต่ก็น่าเสียดายนะที่มึงเลือกจบชีวิตตัวเอง ไม่รู้ด้วยว่ามันบาปชาติหน้ามึงไม่อาจได้เกิดเป็นมนุษย์อีก หรือมึงจักมาเป็นบริวารของกูดี ว่าอย่างไรเล่า เป็นบริวารผีชั่วแบบมึงขอเกิดเป็นเดรัจฉานดีกว่า ก็สุดแท้แต่มึง ถ้ามึงจะตามจองเวรเข็มนะกูขอผูกวิญญาณไว้กับเข็มตามไปปกป้องเข็มทุกชาติไป คนอย่างมึงจักทำกระไรกูได้ ยศยศไม่นะยศยศยศไม่นะยศไม่นะยศยศยศอะไรขึ้น แล้วอุ้มกายเขียงไว้เหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจอกัน นางผีร้ายตนนั้นชื่อลำพึงฤทธิ์เยอะ ถ้าจะอยู่มานานกว่า400 ปี ที่ฉันรู้ก็มีเท่านี้ ลำพึง เข็มฉันขอโทษสำหรับทุกอย่างนะเข็ม ทั้งหมดที่ทำลงไปก็เพราะว่าฉันรักเธอ ถึงจะเป็นรักที่เห็นแก่ตัว ต่อจากนี้เธอจะให้อภัยฉันหรือไม่ ฉันก็จะยอมรับ ผมให้อภัยคุณชยศครับ แล้วก็ขอบคุณคุณชยศนะครับ ที่คอยปกป้องมาตลอด พี่วัด ฉันขอฝากเข็มไว้กับพี่ด้วยนะ ชาตินี้ก็ดูแลเข็มให้ดีละให้สมกับที่พี่รักเขามานานลาก่อนนะพี่วัด เข็ม ไปแล้วก็ยังมัดมือชกกูอยู่เนาะ ปกป้องคุณเขมด้วยนะครับพี่วัด ขอ
ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะยศ พ่อครูดูทานแซ่บอยู่นะคะ จ้องฉันขนาดเนี้ยฉันคงกินข้าวลงหรอก ประโยคเดิมอีกแล้ว ขอโทษครับ พอดีผมกำลังนึกถึงคนที่ชื่อว่า จะกลับกรุงเทพแล้วนี่ ที่ค่ายอาสาเขาไม่มีอะไรให้ทำหรอก นี่พ่อครูตัดบทผมอีกแล้วนะครับ เรารู้ชื่อเจ้ากรรมนายเวรของผมแล้วอะพ่อครูไม่คิดจะทำอะไรสักหน่อยหรอครับ ที่ฉันช่วยเธอเรื่องไอ้ชัยยศ เพราะว่ามันเป็นกรรมที่ติดมากับฉัน ส่วนเรื่องอื่น ฉันช่วยไม่ได้ ขนาดนี้แล้วนะครับพ่อครู เธอจะให้ฉันผิดคำสาบานกับพ่อใหญ่เหรอ จัดการตัวเองซะ ฉันช่วยเท่าที่ทำได้ละรอตรงนี้ คือมีคนหนึ่งที่เธอต้องบอกลา แม่เหรอ ฝากสวัสดีคุณน้าด้วยนะ เดี๋ยวคืนนี้กูนอนข้างนอกให้ ขอบคุณนะเจษ แม่จริงด้วยเพอวิญญาณแม่ต้องไปเกิดแล้ว ถ้าแม่ไม่ไปเกิดแม่จะลำบากมากเขาใช้พลังไปเยอะแล้ว แม่ครับ ปลอดภัยแล้วนะครับออกมาหาเข็มนะ แม่กอดไม่ปล่อยแบบนี้แม่จะกินยังไงเนี่ย ก็เข็มรอแม่มานานแล้วนี่ เจนทำไมแม่ไม่มาหาเข็มบ้างเลยครับ แม่มีบุญแค่นี้ ถ้าแม่มาหาเข็มบ่อยๆ แม่อาจจะสลายไปตั้งแต่เข็มยังเด็ก แม่ขอโทษนะ
เข็มเข้าใจครับ เข็มสัมผัสได้ ว่าแม่อยู่กับเข็มมาตลอด ทานข้าวเถอะครับ เคมไม่แบ่งไปกินบ้างเหรอลูก พ่อครูเขาบอกไว้ว่าเพราะ เพราะกับข้าวที่จัดให้คนตาย คนเป็นไม่ควรทานด้วย ถูกต้อง แม่ชิมเถอะครับ เข็มอ่ะ ตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะแม่ ฝีมือดีกว่าแม่แล้ว ก็แม่สอนมาดีนี่ยังเข็มทำไม่ได้หรอกครับ เป็นกันดี แม่ มา อย่าก ร้องไห้เลยครับ ผมไม่ได้กินข้าวกันแบบนี้ตั้งกี่ปีแล้วไม่รู้เนอะ กินกันนะลูก ครับ กินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวกับข้าวยังหมดอืม เข็มทำกับข้าวเก่งขนาดนี้ คงมีแฟนไม่ยากแน่เลย จะมีนะแม่ ไม่ อีก มี นิด หรอ เดีย ก ว ครับ แม่ฝากขอบคุณหนูเจดหนูชาญ แล้วก็พ่อครูพลันด้วยนะ ทุกคนรัก แล้วก็เป็นห่วงเขมมากๆเลย ถ้าเจดกับชาญก็ยังจะเชื่ออยู่ครับ แต่พ่อครูเนี่ยดุยังกับอะไร ไม่จริงหรอก เขาเก๊กดุไปอย่างนั้นแหละ แม่ดูออก รายนั้นน่ะ เป็นห่วงเขมมากที่สุดเลยนะ พ่อครูเนี่ยนะแม่ พ่อครูเขาช่วยเขมตั้งแต่เขมยังเล็กๆไง อุ้ยแม่เฉลยความลับ แต่ว่าเข็มเพิ่งเคยเจอกับพ่อครูเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองนะครับ ไม่กี่วันก่อนได้ยังไง แม่เป็นคนพาเขมมาที่เรือนพ่อครูเสกจำได้ไหม จำได้ครับแต่เข็มเคยเจอพ่อครูด้วยเหรอครับ ก็พ่อครูพลันนี่แหละ เป็นคนอุ้มเขมมาส่งถึงมือพ่อกับแม่เลยนะ ถ้าแม่สัญญากับปู่ไว้เนี่ย ยังไงก็บอกแล้วว่าจะปกป้องเธอไปตลอดชีวิต คนที่ช่วยเข็มไว้
คือพ่อครูเหรอครับ ใช่จ้ะแล้วยิ่งตอนนี้กลับมาเจอกัน แม่ก็ยิ่งเชื่อนะว่าโชคชะตาพาให้ผู้พิทักษ์มาดูแลเข็มแค่เนี้ย แม่ก็หมดห่วงไปส่วนหนึ่งแล้ว แต่เรื่องคำสาปเข็มก็ยังไม่แน่ใจว่าพ่อครูเขาจะช่วยไหมครับ แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เข็มจะดูแลตัวเองอย่างดี แล้วก็จะมีชีวิตไปจนแก่ให้ได้ครับ แม่เชื่อจ้ะ หมดพลังแล้วคุณแม่ ดึกแล้ว แม่คิดว่าแม่ต้องไปแล้วนะ แต่ก่อนแม่จะไป ร้องเพลงกล่อมเราเหมือนเมื่อก่อนได้ไหมครับ เอาสิ นอนเสียเถิดแม่จะกล่อม นวลละมอม แม่จะไกว คนลุก ทองคำแน่อย่าร้องไห้สายสุดใจ เจ้าแม่เอ่ย ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับคุณนะ ก็คือต่อจากนี้เขียนจะไม่เหลือใครปกป้องแล้วนะชยศไม่อยู่ แม่ไม่อยู่เหลือพ่อครูคนเดียวแล้วนะพ่อครู กวดน้ำแล้วก็รับพรนะโยมยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทีนัง เปตานังอุปกปปติอิติตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถา อายุวันโนสุขังพระลัง ขอให้มีความสุขนะโยม อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอมารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ขอชาติหน้า ได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะครับ ชาติก่อนก็เป็นแม่ลูกกันเนาะจำได้แล้ว นาง โตแล้วหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ พี่เข็มดูเหมือนจะจำได้แล้วแบบนี้ก็ต้องจำพ่อครูได้แล้วด้วยสิจ๊ะพ่อครูเองก็จำพี่เข็มได้ตั้งแต่แรกแล้วนี่จ๊ะช่วยเขาไปให้มันจบๆเถอะพ่อครูจะเล่นตัวทำไมก็ไม่รู้อ่ะ ถูก ดีมากหนู โอ๊ย
แกล้งโดนไม้ฟาดรอ ช่วยไปจบๆจะเล่นตัวมันก็ไม่รู้ นะทำไมไม่ตีอ่ะหรือว่าครูจะเริ่มใจอ่อน เล่นตัวทำไมก็ไม่รู้อ่ะฉันชอบมากเลยอ่ะเด็กๆพวกนี้นี่คือแบบว่าหนุ่มวายแต่เด็กหนุ่มวายแต่แก่แล้วก็ได้อยู่มานาน โทษที เราทำเจตื่นเนาะยายเข้าไปนอนข้างในสิ นี่มึงมากวาดอย่างใหญ่เลยตรงที่กูนอนเนี่ย คือเรากะจะบิ๊กคลีนนิ่งซะหน่อยอะ บิ๊กคลินนี่ วันเนี้ยนะ เพื่อ ก็เผื่อทำแล้วพวกคุณจะใจอ่อนไง อะไรของมึงเนี่ย หน้า คือ เราตัดสินใจแล้วว่าเจดเดี๋ยวชมรมก็จะกลับกรุงเทพ แล้วเราอยากขอพระครูอยู่ที่นี่ต่อให้ได้อะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นวะ มึงงอนพ่อครูอยู่ไม่ใช่เหรอมึงผีเข้าปะเนี่ย หรือใครทำของอะไรใส่มึงปะ ใจเย็น น่ารักอ่ะ คือเราแค่รู้สึกว่า จริงๆ เขาก็ไม่ใช่คนใจร้ายอะ แม่บอก เดี๋ยวอย่างน้อย ถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วทำตัวเป็นประโยชน์ครูก็อาจจะใจอ่อนก็ได้ไง ต้องยี้ดิวะ มึงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง บอกเลยว่าบ้านพ่อครูจะสะอาดเนียบก่อนพ่อครูตื่น ฝุ่นสักเม็ดก็จะไม่เหลือ ให้มันจริงเหรอเจด โอ้ ไปเลยไหมล่ะ เริ่มจากห้องไหนดีกัน งั้น ใจอ่อนเถอะพ่อ ใจอ่อนเถอะพ่อจะเป็นบ้านะมาแอบผมยิ้มมาอยู่คนเดียว โอ้ยจบว่ะอะไรอ่ะยังสนุกอยู่เลยอ่ะ หยุดเถอะลำพึง รู้จักชื่อกูด้วยหรือ กูก็อยู่ของกู มึงต่างหากที่มาหาเรื่องกู เดี๋ยวมึงเข้าไปในป่าหากระดาษสีแดงที่ม้วนเป็นเกลียวแบบนี้ให้เจอ ก็เพราะมันยังไม่มืดไงภัยเจ้าถิ่นมันก็เลยยังไม่หลับอ่ะ ไอ้ภัยใครครับ ให้ผมอยู่ต่อที่นี่จนกว่าจะเปิดเทอมได้ไหมครับ นะครับพ่อครู พ่อของพ่อครูกับพ่อของพี่พิมพ์อ่ะเขาสนิทกันไง ก็เลยไปมาหาสู่กันบ่อย โอเคครับผมEP หน้าติชามาทำไมก่อน เป็นอะไรคู่มั่นคู่หมายของพ่อครูของเราหรอไม่ได้นะพ่อครูของเราเขามีตัวปีตนอยู่ที่นี่แล้ว EP นี้เราว่าครบรสมากเลยนะแล้วก็เราชอบในการที่เขาเล่นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการปลดปล่อยวิญญาณต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชยศเนาะแล้วก็คุณแม่เนาะเรารู้สึกว่ามันมีความเฉลยปมในอดีตแต่แค่ชาติเดียวเนาะยังไม่ไปถึงชาติอดีตของตัวรำพึงเนาะที่มีเรื่องกับครองขวัญเราเก็บประเด็นนี้ไว้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันนะครับผมแต่ที่แน่คือ EP นี้มันพูดถึง EP ก่อนที่สาวคนนั้นหายไปในป่าเนาะแล้วพ่อครูก็ไปตามตัวมาโดยการขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยปล่อยตัวแล้วเจ้าป่าเจ้าเขาก็รู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีนางไม้ตนหนึ่งซึ่งเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ย
ส่งนางไม้คนอื่นไปจับมาละแล้วก็เป็นนางไม้คุ้มคลั่งมากเจ้าป่าเจ้าเขาก็เลยถอนของนะครับผมออกจากตัวนางไม้คนนั้นก็เลยสงบลงเนาะแล้วก็รู้ว่าไอเด็กสาวคนนั้นอยู่ที่ไหนก็เลยเลือกที่จะปล่อยตัวออกมาแต่เด็กสาวคนนั้นก็ทำไม่ถูกจริงๆเนาะเตกรภูทำไม่ถูกแต่เรื่องจริงแล้วเจ้าป่าเจ้าเขากลับไม่เอาผิดอะไรกลับไม่ถือโทษอะไรแต่สิ่งที่ทำลงไปเพราะว่าตัวนางไม้คนนั้นโดนแม่รำพึงนะผมควบคุมไว้ก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมามีผีมาก่อกวนป่าของฉันอะไรเงี้ยแต่โอ้โหวิธีที่เจ้าป่าขอนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมนั่นคือการที่เด็ก3คนนี้ออกไปแล้วเนี่ยต้องให้บวช6 พรรษา1 พรรษาเนี่ยครับผมมันคือฤดูฝนฤดูหนึ่งเนาะแต่เขาเรียกว่าอะไรปีหนึ่งมีฤดูฝน1 ครั้งถูกไหมฮะ1 พรรษาคือ1 ปีเวลาพระท่านบอกว่าพระท่านบวชมากี่ปีแล้วก็คือบวชมา1 พรรษาเท่ากับ1 ปีบวช2 พรรษาก็เท่ากับ2 ปีนะครับงั้นบวช6 พรรษานี่คือบวช6 ปีเลยนะโหดมากแล้วต้องถือศีล8ตลอดชีวิตเธอเป็นพระไปเลยเถอะถ้าอย่างนั้นนะไอ้3 คนนี้ไม่ต้องทำงานทำการอะไรละฉันว่าต้องบวช6 ปีคือโอ้โหเป็นเงื่อนไขที่โหดมากๆเอาเรื่องอยู่นะผมแต่ก็นั่นแหละสมกับความผิดนะครับผมและความลบหลู่ที่เขาทำไว้เนาะแล้วก็เป็นบาปกรรมที่เขาทำไว้ก็คือจริงๆต้องปล่อยให้ตายก็ได้แต่ท่านอุตส่าห์ช่วยให้มีชีวิตแล้วก็ควรบวชให้ท่านเป็นบุญกุศลหน่อยถ้าไม่บวชให้ก็เลือกที่สุดท้ายปลายทางบั้นปลายชีวิตจะถูกเอาวิญญาณมาเป็นวิญญาณอยู่ที่นี่ให้มาสิงสู่อยู่ในป่าที่นี่นะครับผมก็มีเงื่อนไขแบบนั้นก็เป็นหน้าที่ของพระครูพรันที่จะต้องกลับไปบอกแต่นะผมก็มาพบว่ามันมีผีตนหนึ่งเข้ามาก่อกวนในป่านี้นะผมไม่ใช่ผีตัวของแม่รำพึงแต่นั่นคือชยศนั่นเองซึ่งชยศก็จับตัวนะครับผมตัวของเข็มไปแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเหมือนที่เราเห็นในซีรีส์เนาะว่าสุดท้ายแล้วเข็มจิรากับชยศเนี่ยเขาเคยเป็นเขมิกากับชยศในชาติที่แล้วเนาะแล้วตัวชยศเองก็ต้องการตัวเขมิกามากมันเหมือนคนที่ห่วงหาเขาผมคิดถึงคนรักแล้วก็อยากจะอยู่กับคนรักมาตลอดมีฟิลคล้ายๆถ้าเคยดูเรื่องนางนาคก็จะคล้ายกันเนาะอย่าแม้คนรักจะยังมีชีวิตอยู่แต่ก็อยากให้เขามาอยู่ด้วยนะให้เขามาเป็นวิญญาณอยู่ด้วยกันเนาะซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพ่อครูก็ไม่ยอมอยู่แล้วพ่อครูก็มาช่วยรวมถึงวิญญาณแม่ของเข็มจิราด้วยเราก็จะเห็นว่าวิญญาณของแม่กับลูกเนี่ยผูกติดกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเป็นแม่ของเขมิกามาก่อนเช่นกันเนาะแต่คนที่ช่วยหาเจอเนี่ยก็คือตัวของชาญเป็นคนมีเซนส์แรงมากเนาะแต่ก็งงเหมือนกันว่าชาญไม่เคยแบบหลับตาเพ่งจิตและเห็นเซนส์นี้มาก่อนเลยเพิ่งจะมาปลดพลังที่นี่แหละว่าอยู่ดีก็มีพลังขึ้นมาแล้วก็หลับตาแล้วก็มองเห็นนะครับผมในสิ่งที่พ่อครูไม่เห็นละกันพ่อครูเนี่ยถึงจะมีพลังก็จริงแต่อาจจะเซนส์ไม่แรงเท่ากับตัวของตัวชาญก็ใช้เซนส์ตัวเองในการหานะครับผมแล้วก็เจอเข็มแล้วก็ไปช่วยเข็มทันเนาะส่วนพ่อครูก็จับตัวของชยศมาลงหม้อเพิ่งเห็นลงหม้อจริงก็วันนี้จริงๆตัวเองถ้าเป็นเราก็อยากจะลงหม้อของพระครูเหมือนกันเพราะพระครูหล่อขนาดนี้อยู่ในหม้อไปตลอดเลยก็ได้นะฮะไม่ใช่นั่นแหละเหมือนสมกันที่เขาบอกแล้วว่าวันเสาร์ก็ต้องลงหม้อลงหม้อจริงลงหม้อเสร็จแล้วสุดท้ายก็นั่นแหละปล่อยให้วิญญาณของชยศได้สงบลงแล้วก็ได้เห็นฉากสุดท้ายของว่าทำไมตัวของชยศถึงโดนบาปกรรมแบบนี้ก็คือชยศหลอกนะผมทำจดหมายหลอกว่าตัวของพวัตเนี่ยตายไปเรียบร้อยแล้วก็คือสามีของเขมิกาชาติที่แล้วจนสุดท้ายพอเขมิกาเห็นรู้ข่าวก็ตรอมใจตายนะผมด้วยตัวเองเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วไม่ต้องถึงหน้าที่ของตัวแม่รำพึงเลยชยศช่วยฆ่าเรียบร้อยนะผมสุดท้ายตัวของพวัตพอมารู้ความจริงก็โกรธน้องมากแล้วก็ตัดพี่ตัดน้องกันแล้วก็อาฆาตเหมือนอาฆาตน้องชายตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นมันทำให้วิญญาณมันเลยผูกติดกันมาเพื่อนน้องชายตัวเองก็รู้สึกว่าฉันรับสิ่งนี้ไม่ได้ก็เลยฆ่าตัวตายการที่ฆ่าตัวตายมันคือผีตายโหงเนาะก็ทำให้ตัวเองมีจิตมุ่งมั่นจงจิตสุดท้ายได้ว่าฉันจะอยู่กับวิญญาณดวงนี้ไปตลอดก็คือเขมิกานั่นเองก็เลยตามติดดวงวิญญาณนี้มาจนมาเจอว่าเขมิกาเนี่ยตายแล้วเป็นวิญญาณแล้วเขมิกาก็รู้ความจริงแล้วว่าฉันขอโทษที่ฉันไม่รอพี่พวัตฉันถูกหลอกด้วยจดหมายอันนั้นนั่นแหละวิญญาณก็หลุดออกมาแล้วก็ได้มาเจอกับแม่รำพึงที่ตามดวงวิญญาณนี้มาตลอดทุกชาติภพจุดนี้เป็นจุดที่ไม่รู้ว่าความลับก็คือว่าเราว่าคำสาปของตระกูลนี้ไม่เกี่ยวกับเด็กผู้ชายอายุ20หรอกหรือไม่เกี่ยวกับเด็กผู้หญิงหรืออะไรหรอกไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหากเป็นดวงวิญญาณดวงนี้ที่แม่รำพึงตามก็ต้องตายอยู่ดีนะครับผมก็คือแม่รำพึงตามดวงวิญญาณดวงเดียวคือคุณครองขวัญนั่นเองเพราะฉะนั้นฉันไม่สนว่าเธอจะเป็นผู้ชายหรือเธอจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ต้องตายเช่นเดียวกับตัวของเขมิกาแค่เขมิกาเนี่ยจริงๆก็ป่วยอยู่แล้วป่วยหนักอยู่แล้วเป็นผู้หญิงอาจจะเกิดมาด้วยอาการป่วยผิดปกติเลยถ้าผู้ชายจะแข็งแรงดีพอผู้ชายแข็งแรงดีเนี่ยความรู้สึกคือมันเลยเป็นเงื่อนไขว่าทำไมตัวของวิญญาณอย่างรำพึงเนี่ยต้องรีบกำจัดเด็กผู้ชายก่อนให้ไม่อายุเกิน20เพราะอายุเกิน20เนี่ยเด็กผู้ชายจะยิ่งแข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้นอาจจะยิ่งกำจัดยากมากขึ้นรวมถึงการที่ว่าผู้ชายเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปขยายเผ่าพันธุ์ได้ง่ายกว่าผู้หญิงมันก็มีโอกาสที่จะมีลูกมีเต้าขยายออกไปมากขึ้นมันก็ลำบากแม่รำพึงที่ต้องทำเวรทำกรรมตามลูกๆของคนเหล่านี้ไปอีกนะฮะก็เลยเลือกที่จะไม่กำจัดผู้ชายก่อนที่จะแบบมีลูกดีกว่า
ส่วนผู้หญิงเนี่ยปล่อยให้มีลูกไปนะครับผมก็เป็นผู้หญิงเนี่ยป่วยง่ายตั้งแต่เกิดอยู่แล้วน่าจะเป็นกรรมของตระกูลนี้พอป่วยง่ายแต่เกิดมาเนี่ยก็ กำจัดง่ายไม่ต้องลงแรงอะไรเยอะอาจจะรอให้เขาป่วยตายเองนะครับผมแล้วก็ดูซิว่าเขามีทายาทต่อไปไหนแล้วผู้หญิงก็โอกาสจะมีทายาทเพิ่มเนี่ยมันก็ยากกว่าการที่ผู้ชายจะไปมีเมียเล็กเมียน้อยเนาะก็เลยผู้หญิงอาจจะกำจัดช้ากว่าหรือยากกว่าไม่ได้ยากกว่ากำจัดรอเวลาได้ไม่ต้องรีบกำจัดอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ที่แน่ดวงวิญญาณที่ฉันต้องการกำจัดดวงวิญญาณเดียวคือครองขวัญและครองขวัญก็คือเข็มจิราตอนนี้แหละเนาะแต่ตอนนี้เข็มจิรามันแบ็กกลับไปได้แค่ชาติเดียวไงเพราะครูก็คือย้อนเวลากลับไปแค่ชาติเดียวนั่นคือเห็นแค่ชาติเดียวนั่นคือเข็มจิราเคยเป็นเขมิกาแต่ไม่รู้ว่าเขมิกาเคยเป็นครองขวัญเมื่อ 400-500 ปีที่แล้วมาก่อนซึ่งชยศก็ได้มาเฉลยความลับนี้ว่าวิญญาณดวงนี้ตามดวงวิญญาณของเข็มจิรามา 400-500 ปีแล้วเป็นดวงวิญญาณอาฆาตของดวงวิญญาณดวงนี้และเกาะติดมาตลอดตอนนั้นน่ะเขาเห็นเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเป็นทาสลูกน้องของรำพึงก็เลยปรารถนาตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นดวงวิญญาณที่จะต้องคอยผูกติดกับเขมิกาหรือเข็มจิราไปตลอดเพื่อจะคอยปกป้องเขาก็เลยแต่แม่รำพึงก็ไม่ได้กลัวนะก็ไม่เป็นไรฉันแค่รอเวลาอีกหน่อยเดี๋ยวฉันก็ไปเจอเธอในชาติภพหน้าเธอขวางฉันไม่ได้หรอก ความเก่งของแม่รำพึงไม่ได้มีแค่นั้นนะครับผมสิ่งที่มันให้เห็นใน EP นี้คือแม่รำพึงเนี่ยสามารถที่จะคุยกับเจ้าป่าเจ้าเขาได้ไม่ต่างกับที่พารันไปคุยกับเจ้าป่าเจ้าเขาเลยนะเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยเอ็นดูพารันมากนะแล้วก็ให้พารันน่ะไม่ต้องเรียกนะครับว่าเจ้าป่าเจ้าเขาแต่ให้เรียกว่าพ่อผู้ชงซึ่งพ่อผู้ชงเนี่ยจริงๆแล้วเขาใช้คำนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการสื่อนะว่าพ่อผู้ชงนาคราชเพราะว่าจะเห็นว่าตัวของเจ้าป่าเนี่ยจะมีความเป็นเกร็ดงูเนาะก็คือเกร็ดพญานาคนั่นเองผู้ชงนาคราชเนี่ยคือปู่ผู้ชงนาคราชเนี่ยเป็นเทพท้องถิ่นละกันนะครับผมหรือเป็นพญานาคที่คนในแถบอีสานเนี่ยนับถืออย่างมากนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าปู่ผู้ชงนาคราชเนี่ยเป็นพญานาคศักดิ์สิทธิ์เป็นพญานาคชั้นสูงที่คอยปกปักดินแดนนั้นอยู่นะฮะแต่พญานาคเนี่ยก็ยังเป็นวิญญาณที่เป็นเรียกว่ากึ่งเทพละกันไม่ใช่เทพเต็มตัวนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาพี่แฮมถือว่าเป็นเทพท้องถิ่นทำไมพี่แฮมถึงพูดแบบนั้นเพราะว่าเธอเห็นสเกลพลังของแม่รำพึงเมื่อเจอกับเจ้าป่าเจ้าเขาไหมแม่รำพึงไม่ได้กลัวเจ้าป่าเจ้าเขาเลยนะแค่มาต่อรองเฉยๆนะว่าอย่าขอให้ท่านมายุ่งย่างกับสิ่งที่เป็นกิจของข้าเนาะมาขู่ซึ่งเจ้าป่าเจ้าเขาจะกลัวอะไรก็แกเป็นแค่วิญญาณคนตายแต่สิ่งที่แม่รำพึงทำคือจะสะกดจิตนะแต่สะกดจิตไม่ได้แต่ทำให้เกล็ดงูหลุดออกมาได้นะครับผมแล้วก็เลือดออกแล้วหัวเราะด้วยนะแบบไม่กลัวคือแบบแค่มาเจรจานะไม่อยากจะมามีสงครามด้วยแค่อย่ามายุ่งกับกิจของฉันก็พอแค่นี้เป็นอันขู่เบาๆนะครับแต่การที่แม่รำพึงไม่กลัวแบบนี้มันทำให้เห็นว่าวิญญาณดวงนี้ไม่ธรรมดาเลยนะฮะถ้าวิญญาณเนี่ยปกติถ้าเราไล่ระดับวิญญาณเนาะมันก็จะเป็นวิญญาณชั้นต่ำหรือวิญญาณเร่ร่อนทั่วไปเนาะวิญญาณสัมภเวสีทั่วไปแต่แม่รำพึงเนี่ยมันไม่ใช่ละแม่รำพึงเนี่ยคือวิญญาณที่เป็นวิญญาณอาฆาตแบบไม่ใช่แค่อาฆาตธรรมดาด้วยเป็นอาฆาตขั้นสุดอะอาฆาตที่มันมีพันธะผูกพันมาเป็นหลายร้อยปีอะมันสะสมอำนาจของคนที่เป็นวิญญาณที่จองเวรอะมาอยู่กับตัวเองแบบมากอะขนาดควบคุมของวิญญาณแบบเหล่านี้ได้ควบคุมนางไม้ได้นี่ไม่ธรรมดานะผมเป็นวิญญาณที่อาฆาตมากกว่านั้นนะรู้สึกว่าการที่แม่รำพึงจะมีพลังขนาดเนี่ยมันต้องก่อนตายอ่ะมันต้องทำอะไรบางอย่างกับตัวเองเช่นปรารถนาตัวเองจิตสุดท้ายต้องคิดอะไรบางอย่างหรือตัวเองเป็นคนที่มีอาคมอยู่แล้วปกติเนี่ยเราจะเรียกว่าผีอาคมหมายความว่าผีที่เกิดจากเป็นผู้ใช้อาคมอย่างเช่นพ่อครูพารันอย่างเงี้ยหากตายไปเนี่ยเขาอาจจะกำหนดจิตแล้วเขาก็อาจจะกลายเป็นวิญญาณที่มีพลังติดตัวตอนที่เป็นพ่อครูติดตัวไปถึงตอนเป็นวิญญาณก็ได้ซึ่งทำให้เขาก็มีพลังมากกว่าวิญญาณทั่วไปเราคิดว่าเป็นไปได้นะที่ตัวของรำพึงจะเป็นแบบนั้นคือมีพลังหรือมีอาคมอะไรบางอย่างอยู่แล้วหรือเป็นวิชาของท้องถิ่นนั้นหรือเป็นวิชาโบราณที่มีมาแต่เดิมเนาะทำให้ตัวเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นวิญญาณอาฆาตที่มีพลังด้วยเนาะแล้วการที่เขาสะสมพลังมาระดับนี้เนี่ยก็มีโอกาสมากที่เขาจะไม่กลัวเทพท้องถิ่นนะเขามีพลังเหนือเทพท้องถิ่นแต่ถ้าไปเทียบกับแบบไปท่านยมบาลหรือเป็นเทพแบบจตุมหาราชิกาประมาณแบบท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยคงจะสู้ไม่ได้เนาะแต่ด้วยความเป็นเทพท้องถิ่นเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเทพารักษ์ปกป้องภูเขาปกป้องดูแลผืนป่าเนี่ยรู้สึกว่าก็มีโอกาสที่ผีระดับนี้เนี่ยหรือผีที่อยู่มานานในแบบนี้เขาเรียกว่าผีชั้นเจ้าเขาเรียกว่าเป็นผีเจ้าผีอาฆาตนะครับผมเหล่าพวกนี้เขาเรียกว่าอยู่มานานแล้วคือต้องใช้วิชาที่เป็นเหมือนอาคมชั้นสูงเป็นเหมือนกับแบบเป็นวิชาที่เป็นเหมือนกับผู้มีบุญบารมีเนี่ยมาใช้วิชาหรือพุทธคุณที่สูงมากๆถึงจะเอาผีแบบนี้ลงนะครับผมไม่งั้นก็จะยากนิดนึงเขาเรียกว่าเป็นแบบผีอาฆาตที่เรียกว่ามันเหมือนกับแบบมันไม่ใช่แค่ผีทั่วไปที่เป็นผีตายโหงแล้วอะมันแบบมันยิ่งสเกลไปกว่านั้นมากอะมันเป็นผีอาฆาตที่มันมีคุณสมบัติแบบเธอขนาดคุมกองทัพผีได้เนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาแล้วถูกปะมันเป็นผีชั้นสูงนิดนึงอะมันแสดงถึงอำนาจที่
ที่ท้าทายอำนาจของพญานาคได้เนี่ยเราว่าไม่ธรรมดาละคือเขาจะมีคำเรียกอยู่นะคือถ้าต้องเข้าใจก่อนนะครับผมพอเรานับถือพุทธเนี่ยเราจะมีความงงๆนิดนึงนะฮะแต่จริงๆเนี่ยถ้าพวกแบบนับถือผีอะไรแบบเนี้ยความร้ายกาจของผีที่มีแรงอาฆาตแบบนี้ครับผมหรือศาสนาผีเนี่ยเขาจะเชื่อว่าผีเหล่านี้ที่สามารถจะควบคุมผีป่านางไม้ได้ควบคุมสัมภเวสีได้เนี่ยมันจะเป็นผีที่เหมือนกับแบบมันไม่ใช่เป็นแค่ผีที่ตายโหงแบบคนแขวนคอเหมือนชยศเป็นนะเข้าใจปะมันจะเป็นผีที่ใช้พลังอำนาจเหนือธรรมชาติอะที่เหนือกว่าเทพท้องถิ่นขึ้นไปอีกไม่ใช่ผีธรรมดาแล้วเขาเรียกว่าผีที่กึ่งอสูรใช้คำนี้แล้วกันเป็นเหมือนกึ่งอสูรละมันไม่ใช่แค่ผีทั่วไปก็มีอะครับพวกโดยเฉพาะเวลาคนที่มีอาคมและตายไปเนี่ยแล้วกลายเป็นผีอสูรเขาจะเรียกว่าผีกึ่งอสูรคือมีความเป็นอมนุษย์ประมาณนึงไม่ใช่แค่ผีทั่วไปละนั่นแหละทำให้ตัวแม่รำพึงเนี่ยมีพลังเยอะแล้วก็ไม่ได้เกรงกลัวใครแล้วว่าหลังจากนี้ก็คือตัวของเจ้าป่าคงจะช่วยอะไรมากไม่ได้นะผมก็คงจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างตัวของพรันแล้วก็ตัวของแม่รำพึงโดยตรงแบบปะทะกันซึ่งหน้าก็วัดกันด้วยพลังแล้วกันว่าสเกลใครจะเยอะกว่าเนาะแต่ก็นั่นแหละพลังของแม่รำพึงก็มีอำนาจในการหลอกล่อกล่อมจิตโหมีหลายพลังมากแต่ว่าน่ากลัวมากแต่ที่นี่เราไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องตามวิญญาณดวงนี้มาเนาะคือครองขวัญที่ต้องตามมาทุกชาติภพแบบนี้แล้วก็วิญญาณดวงนี้ไปที่ไหนก็จะตามไปเราเชื่อว่าเขาคงแค้นครองขวัญมากๆฟังแบบนี้เนี่ยเขาพูดว่าครองขวัญนั้นไม่เขาตายเนาะถ้าเป็นพี่แฮมเดานะจะดูตัวอย่างตอนเทเลอร์มาด้วยเนาะแสดงว่าชาติที่แล้วเขาอาจจะเป็นเมียหลวงเมียน้อยก็ได้นะหมายความว่าตัวของลำพึงเนี่ยเป็นเมียน้อยแล้วก็ตัวของครองขวัญนะเป็นเมียหลวงนะฮะแล้วก็คงเข้าใจผิดกันน่ะคิดว่าครองขวัญทำให้เขาตายหรือว่าทำให้เขาถูกทอดทิ้งเพราะมีประโยชน์นึงบอกว่าเป็นไงล่ะเจ็บใจหรือเจ็บความรู้สึกไหมที่ตัวเองโดนทอดทิ้งหรือถูกคนรักทอดทิ้งเนี่ยมันมีประโยชน์แบบนี้อยู่เนาะแสดงว่าตัวเองในชาติที่แล้วแม่รำพึงก็ถูกคนรักทอดทิ้งอาจจะทอดทิ้งไปรักกับครองขวัญก็ได้อะไรแบบนี้นะแล้วทำให้ตัวเขาตรอมใจตายหรือตัวเขาฆ่าตัวตายก็ไม่รู้นะแต่น่าจะผูกจิตเจ็บกับตัวครองขวัญอาจจะเข้าใจครองขวัญผิดก็ได้แล้วรู้สึกว่าผีระดับเนี่ยพ่อครูพารันไม่สามารถจะปราบได้แล้วแหละมันสเกลสูงเกินไปเราคิดว่าผีแบบเนี้ยจะต้องเหมือนกับแบบใช้วิธีให้เขาตกผลึกได้เองว่าเขาเป็นคนดีมาก่อนและที่เขาทำอยู่ตอนนี้เขาเข้าใจผิดเขาอาฆาตผิดคนและคนที่เขาควรจะอาฆาตวิญญาณดวงนั้นได้จากโลกนี้ไปแล้วไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเขาอาฆาตผิดคนมาตลอดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันต้องให้เขาปลงเองแล้วก็ปล่อยเองแต่กว่าจะปลงกว่าจะรู้ตัวเนี่ยมันพ่อครูพลังคนต้องเหนื่อยหน่อยในการทำให้เขาระลึกชาติได้ระลึกสิ่งที่เขาทำได้เหมือนที่เขาพยายามจะทำกับชยศไงว่าให้ชยศระลึกสิ่งที่ทำได้ลองมองดูหน้าของเข็มสิว่าเขาอยากจะรักเธอหรือเปล่าเธอจะทำกับคนรักแบบนี้หรออะไรเงี้ยคือให้เขาตกผลึกได้เองคงต้องทำแบบนั้นเป็นวิธีที่จะปราบแม่ลำพึงได้คงจะมายัดลงหม้อง่ายๆเหมือนกับชยศไม่ได้แล้วแหละน่าจะยากนะฮะโอเคน่ากลัวเนาะน่ากลัวแล้วอีพีนี้ก็จะเห็นว่าเธอสาววายมันเยอะเรื่องนี้แต่มันมาในรูปแบบอื่นไม่ว่าจะเป็นนะฮะตัวของเจดเปิดประตูมาฮอปพระครูยื่นนิ้วก้อยให้ตัวของเข็มจับนะฮะหรือจะเป็นน้องกุมาร2คนนั่นก็มาในรูปของน้องกุมารเหมือนกันอารมณ์แบบช่วยเขาไปเถอะนะรำคาญมาเล่นตัวอยู่นั่นแหละจริงๆแล้วพ่อครูอยากจะช่วยเข็มจะตายหรือปะตั้งแต่ตอนเด็กแล้วไงแต่ดันไปสัญญากับปู่ไว้ก็กลัวผิดคำสัญญาแต่จริงๆลึกๆมันอยากช่วยลึกๆเป็นคนใจดีหวังดีลึกๆอยากจะช่วยน้องตั้งแต่เด็กแล้วสงสารน้องแม่เลยต้องมาสปอยไงแม่ก็เป็นสาววัยท่านนึงเหมือนกันว่าจริงๆแล้วพ่อครูเขาเอ็นดูเข็มจะตายเขาทำเป็นตัวแข็งไปอย่างนั้นแหละจริงๆแกล้งแข็งแกล้งทื่อแกล้งแบบทำเป็นตัวซินเดอเรลไปแบบนั้นจริงๆไม่ได้แบบนั้นเลยเนาะแม่รีบชงเลยเพราะแม่รู้ไงว่าพ่อครูใจดีแล้วก็มีพ่อครูจะเป็นที่พึ่งเดียวแล้วหลังจากที่แม่ไม่อยู่เนาะเพราะว่าวิญญาณแม่เขาอ่อนแอเต็มที่ต้องไปเกิดได้ละก็เลยคิดว่าต้องให้พ่อครูคอยปกป้องก็เลยเชียร์อัพลูกเลยว่าพ่อครูใจดีรู้ไหมว่าคนที่เขาช่วยลูกคือใครนี่คนเฉลยความลับนะฮะชงสุดๆสุดท้ายก็ตัวของเข็มเองเนี่ยก็เลยจำตัวของด่างได้น้องกุมารก็รู้ว่าโอ้ยจำได้ขนาดนี้จำเรื่องพ่อครูได้แล้วช่วยเขาไปเถอะขนาดนี้แล้วแรงส่งมันเยอะนะฮะ แล้วความพีคคือพ่อครูจะไม่จริงๆก็อยากช่วยดูตอนในป่าเห็นปะถอยไปอุ้มเองจะให้ตัวของเจดแบกก็ได้จะให้ตัวของชาญช่วยแบกก็ได้ไม่จะอุ้มเธอดูสิเฮ้ยคนมันแบบปากไม่ตรงกับใจปากมันแข็งแต่จริงใจมันอ่อนนุ่มมันอยากจะช่วยเหลือเขาอยู่แล้วชอบความเอานิ้วเขี่ยแล้วก็ให้เขาจับถ้าไม่หวังอะไรนะถ้าไม่ได้รู้สึกดีด้วยนะเอานิ้วออกแล้วก็ไปนอนแล้วนี่ยังนั่งอยู่อย่างนั้นให้เขาจับถึงเช้าไม่รักไม่รู้จะทำยังไง
นั่นแหละครับความสัมพันธ์ EP นี้มันหวานขึ้นมากเนาะแล้วก็ความรู้สึกคือมันหวานจากการที่มีแรงเชียร์เดี๋ยวดูซิว่า EP น่าจะเป็นยังไงเพราะว่าตัวของเข็มเองคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆยังไงก็ต้องให้พ่อครูปกป้องเนาะสภาพตอนนี้ไม่มีใครปกป้องแล้วชัยยศไม่อยู่แล้วแม่ไม่อยู่แล้วตัวคนเดียวล้วนๆนะถ้าไม่มีพ่อครูคงตายแน่นะและคิดว่าเดี๋ยวเจดเองกับชาญเองจะยาวอยู่ต่อก็ได้นะแต่มันจะอยู่ต่อได้ไงเนาะทุกคนต้องกลับมันเป็นช่วงปิดเทอมไงเพราะฉะนั้นทุกคนมาค่ายอาสากันแสดงว่าชาญกับเจดอาจจะเลือกที่อยู่ที่นี่ไปจนถึงเปิดเทอมเลยก็ได้รอติดตามชมแล้วกันครับสนุกมาก EP นี้มันได้รู้ความลับอะไรหลายอย่างแล้วก็เห็นความสัมพันธ์ของตัวละครยิ่งฉากที่เขาปลดปล่อยแม่ไปคือเข้าใจไหมคนที่ไม่เจอกับแม่เลยแล้ววันนี้เราไม่เจอกับแม่แล้วแม่มาชมเราแทนในสิ่งที่เราต้องการมาตลอดแม่อยู่ข้างๆเราวันนี้แล้วมันมี impact กับความรู้สึกของเข็มมากนะและยิ่งเขามารู้อดีตในช่วงเวลาเดียวกันอีกว่าอดีตเขาเป็นยังไงมามันเหมือนคนที่เขาถึงไม่อยากให้เรารู้อดีตไงพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่าการที่เรารู้อดีตทำให้เราติดอยู่กับสิ่งนั้นซึ่งมันได้ผ่านมาแล้วมันจบไปแล้วการที่เราไปรู้สิ่งนั้นมันทำให้วิญญาณหรือความรู้สึกในความจำนั้นมันติดอยู่กับตัวเราเหมือนที่พี่แฮมเปรียบเทียบครับบางครั้งผีครับมันอยู่ได้ด้วยพลังงานอะไรไหมพลังงานของความทรงจำครับยิ่งเราจำมากยิ่งเราคิดถึงมากยิ่งเรารู้สึกมากยิ่งเรานึกถึงได้มากผีเหล่านั้นก็ยังอยู่ผีอาจจะไม่รูปแบบของการที่เป็นวิญญาณแบบชยศอีกผีนึงคือผีที่อยู่ในใจเราครับมันเรายิ่งรู้สึกว่าเราเป็นคนนั้นในอดีตชาติทำให้เราหลุดออกจากความเป็นตัวเราในอดีตไม่ได้เรายังอยากจะได้สิ่งนั้นอยู่ความปรารถนาของเราในอดีตมันยังคงอยู่ในตัวเราทั้งจริงๆเราเรื่องบางคนต้องจบไปตั้งแต่ชาติที่แล้วเนี่ยแหละค่ะเขาถึงแบบไม่อยากให้เราระลึกชาติได้แต่เนี่ยแหละเข็มมันระลึกได้แล้วเข็มมันก็พยายามจะปรับตัวอยู่แต่ที่แน่ปรับตัวแค่ไหนใจมันก็ยังคิดอยู่ดีว่าพ่อวัดก็คือพ่อครูและพ่อครูก็คือแฟนฉันนั่นแหละแค่นั้นจบนี่แหละครับ EP นี้ EP ที่4ครับเข็มจิราต้องรอดนะฮะ EP หน้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อเนาะ EP นี้ก็มีเรื่องต่างๆที่แบบเราให้ความรู้หมดแล้วเนาะเรื่องเกี่ยวกับผีเรื่องเกี่ยวกับการบวชนะกี่พรรษาเนาะพรรษานึงนานเนาะบวชขนาดนี้เนาะแล้วก็เรื่องของเทพต่างๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในท้องถิ่นนะแล้วรอดูสัปดาห์หน้าแล้วกันว่าจะมีเรื่องอะไรต่างๆที่เราต้องมาเมนชั่นถึงกันอีกนะเกี่ยวกับเรื่องที่แบบให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยได้ส่วนใครอยากจะฟังเรื่องเกี่ยวกับพรรษานึงเท่าไหร่เราไปฟังได้มีคลิปคนทำเต็มเลยเหมือนช่องพี่จิตโต้พี่ฟาโรสก็ทำเนาะว่า1 พรรษาเท่ากับกี่เดือนกันแน่นะแล้วก็1 พรรษาเท่ากับกี่ปีอะไรเงี้ยน่าจะมีคำอธิบายอยู่เนาะส่วนเรื่องผีเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันอยู่ที่นิยายบางทีนิยายก็แต่งให้รำพึงเก่งเวอร์ไปจริงๆแล้วปกติผีท้องถิ่นหรือเป็นผีเจ้าท้องถิ่นส่วนใหญ่จะเหนือกว่าพวกผีพวกนี้อยู่แล้วแหละนอกจากมันต้องมีคอนดิชันพิเศษหรือเงื่อนไขพิเศษแม่ลำพึงเหมือนไม่เก่งเบอร์นี้เช่นหมายความว่าฉันจะมีพลังก็ต่อเมื่อฉันจะไม่ทำร้ายใครหมายความว่าฉันจะคอนโทรลผีป่านางไม้ก็ได้ฉันมีอำนาจเหนือผีป่านางไม้ผีป่านางไม้ไม่สามารถจะกำจัดฉันได้เพราะว่าจิตวิญญาณของฉันผูกอยู่กับสายตระกูลนี้หากสายตระกูลนี้ยังไม่หมดสิ้นไปวิญญาณของฉันจะไม่แตกดับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นความเก่งของผีในเรื่องแบบมีเงื่อนไขบางอย่างเนาะแต่ถ้าสู้กันตรงๆอาจจะแพ้อยู่แล้วก็ได้อะไรเงี้ยโอเคนี่แหละครับเข็มจิราต้องรอดสีสันตลอดทุกวีคจริงๆกับ EP ที่4นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย